สวัสดีทุกคนที่ชอบงานด้านเครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์และก็งาน DIY ทุกคนนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาทำการรื้อ Power Amp ตัวเก่าของเราอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนตัวผ้าวงจรจ่ายไฟชุดนี้นะครับพวกปิ้นมันสภาพมันไม่ค่อยดีนะผมจะทำการรื้อออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นปิ้นที่ผมสั่งมาใหม่นะครับปิ้นเดิมเป็นปิ้นที่ผมกัดวงจรเองเนาะแล้วก็ผมเปลี่ยนซีหลายรอบมันเยินไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำการรื้อออกนะครับแล้วก็เอาซีไปใส่ตัวแผ่นอีพ็อกซี่แผ่นวงจรตัวใหม่นะครับเพื่อให้การทำงานแล้วก็การจ่ายไฟมันดูมีมาตรฐานกว่านะเพราะว่าตัวนี้สังเกตได้ว่าสำหรับวงจรภาคจ่ายไฟตัวใหม่ผมสั่งมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มี 6C เหมือนเดิมนะครับใส่ตัวคาปาซิเตอร์ได้6ตัวแล้วก็มีไดโอดอยู่ในวงจรด้วยนะครับหม้อแปลงก็เป็นชุดเดิมนะครับพวกชุดขยายก็ยังเป็นชุดเดิมแต่ผมจะเปลี่ยนพวกตัวปริ้นจ่ายไฟตัวนี้นะครับนี่ครับหน้าตาบอร์ดของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมจะทำการรื้อตัวบอร์ดภาคจ่ายไฟตัวเดิมออกก่อนนะครับขันน็อต5-6 ตัวมั้งแล้วก็จะทำการตัดสายพวกสายไฟต่างๆออกจากชุดเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาบัตรกรีเอาตัว C ตัวเดิมนะครับไปใช้โดยจะเอาไปลงในวงจรใหม่นะครับสำหรับวิดีโอนี้บางช่วงผมอาจจะไม่ได้ใส่เสียงผมเข้าไปเนาะก็จะเป็นเสียงก็เรียกว่าอะไรนะ ASMR เนาะเป็นเสียงการบัตรกรีการทำงานให้ดูเพลินๆนะครับดูการทำงาน DIY บรรยากาศการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับถ้าสำหรับใครชอบก็นั่งมองดูเพลินๆได้นะครับจุดไหนที่มันมีสาระสำคัญที่ผมจะอธิบายเดี๋ยวผมจะลงเสียงเพิ่มเข้าไปนะครับมาดูด้านล่างของเมนบอร์ดตัวจ่ายไฟเดิมของเรานะครับมันเริ่มเยินแล้วนะผมแก้หลายรอบนะครับเปลี่ยนซีเปลี่ยนอะไรดูเล่นหลายรอบมันก็เลยสภาพมันยับเยินแบบเนี้ยพวกจุดต่อฟิวอะไรต่างๆมันก็เริ่มเยินแล้วผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับแนวการวางของบอร์ดซัพพลายก็ตอนแรกว่าจะวางแนวเดิมไม่ได้นะต้องวางแนวใหม่แนวขวางประมาณนี้เราก็ต้องขยับชุดวงจรตัวมันต้องขยับชุดวงจรตัวป้องกันลำโพงนะครับขยับเข้าไปชิดด้านหลังอีกนิดนึงไม่งั้นเราจะลงบอร์ดซัพพลายไม่ได้นะครับผมก็จะขันตัววงจรป้องกันลำโพงออกแล้วก็มาร์กจุดทำการเจาะรูแล้วก็วางแผ่นวงจรใหม่นะครับมันก็จะสามารถลงได้ทั้ง2บอร์ดนะเพราะว่าพื้นที่ข้างหลังจริงๆมันก็ว่างอยู่นะครับผมเหลือพื้นที่เยอะอยู่นะครับแต่ตอนนี้เหมือนสายมันจะไขว้กันอยู่ไปมาเดี๋ยวจะลองลงบอร์ดซัพพลายใหม่ดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับหลักๆสีแดงมันจะเป็นไฟบวกนะครับสีขาวผมใช้เป็นไฟลบ แล้วก็สีดำเป็นกาวนะครับในวงจรก็จะประมาณนี้ผมก็จะเอาบอร์ดซัพพลายตัวใหม่มาลองทาบดูว่ามันลงได้หรือเปล่านะเราก็จะขยับตัววงจรป้องกันลำโพงไปอีกประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะเอาดินสอมาวาดนะครับวางลงได้ตำแหน่งดีแล้วผมก็จะเอาตัวดินสอมาวาดจุดที่จะเจาะรูนะครับ
นี่นะครับผมจะรื้อตัวไดโอดชุดเก่าออกไปเลยนะครับเพราะว่าไดโอดตัวใหม่ที่ผมสั่งมามันจะเป็นเบอร์ใหญ่กว่านะครับมันจะเป็นเบอร์50 แอมป์1,000 โวลต์นะครับตัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นเบอร์25 แอมป์800 โวลต์ครับตัวนี้เราก็จะตัดออกไปเลยเพราะว่าวงจรใหม่มันอยู่ในบอร์ด power supply แล้วนะในบอร์ด capacitor แล้วเราไม่จำเป็นต้องมาต่อแบบนี้นะครับคือสายมันอยู่ใกล้มากกว่าก็ไม่ต้องเดินสายให้มันยุ่งเหยิงอะไรมากมายนะครับนี่ครับเบอร์ MB 258นะครับ25 แอมป์800 โวลต์นะครับตัวเดิมผมก็จะเอาบอร์ดตัว power supply นะบอร์ดตัว capacitor ไปวางทาบลงไปเพราะว่าเราจะทำการมาร์กตำแหน่งเพื่อเจาะรูใหม่นะครับเพราะว่ารูเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วนะผมก็จะใช้ดินสอนะครับพอกะระยะตำแหน่งให้เหมาะสมแล้วก็จะใช้ตัวดินสอมาวาดรูทั้ง6รูของตัวบอร์ด supply นะครับจากนั้นผมก็จะใช้สว่านเจาะรูเจาะอีกทีหนึ่งเพื่อยึดตัวหมุดล็อกนะครับเราก็จะขยับบอร์ดตัวป้องกันลำโพงเข้าไปด้านหลังอีกนิดนึงนะครับก็สามารถวางบอร์ดซัพพลายได้นะครับบอร์ดตัวภาคจ่ายไฟได้แล้วนะครับพื้นที่จริงๆมันเหลือเยอะนะแต่ว่าผมจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบเฉยๆนะ จริงๆถ้าจะจัดให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้ก็ทำได้นะ แต่ตอนวางพวกหม้อแปลงครั้งแรกผมวางแผนให้มันอยู่ไกลเพื่อนที่สุดอะไรประมาณนี้ไม่อยากให้มันชิดเข้ามาด้านหน้ามากไปนะครับมันก็เลยวางอยู่ประมาณนี้เพราะว่าไม่อยากให้หม้อแปลงมันมาใกล้ตัววอลลุ่มคอนโทรลนะครับกลัวมันมากวนสัญญาณโอเคตอนนี้ผมก็ทำการมาร์กจุดที่จะเจาะรูนะครับผมก็จะใช้ดินสอวาดลงไปประมาณนี้หลังจากเราทาบบอร์ดจ่ายไฟลงไปนะครับผมก็จะวาดทั้ง6รูจุดติดตั้งของวงจรป้องกันลำโพงเราก็จะทำการทาบลงไปแล้วก็วาดรูจุดที่จะเจาะเหมือนกันนะครับใช้ดินสอมาร์กจุดไว้แบบนี้นะครับเราก็จะเห็นตำแหน่งในการเจาะรูนะครับก็จะใช้สว่านเจาะตามรูที่เรามาร์กไว้นี่แหละจากนั้นก็จะค่อยวางหมุดรองนะครับพอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเนาะเราก็ทำการเจาะรูได้เลยนะครับใช้ดอกสว่านที่ใหญ่กว่าตัวน็อตนิดนึงเนาะมันก็จะทำให้เราสามารถขยับเลื่อนรูเพื่อให้มันลงตำแหน่งได้ง่ายนะถ้าเราเจาะฟิตเกินไปเวลาการเจาะมันจะไม่ค่อยเป๊ะ100%นะครับมันจะไม่เหมือนแบบที่ออกจากโรงงานเพราะว่างาน DIY มันจะผิดพลาดฝั่งด้าน1 มิล 2 มิลอะไรเงี้ยเวลาเรายึดมันก็จะไม่ลงตำแหน่งของรูน็อตนะเราต้องเผื่อไว้นิดนึงให้มันสามารถขยับได้นะครับผมก็จะเจาะรูแบบเนี้ยประมาณ6รูนะครับสำหรับบอร์ดซัพพลายส่วนบอร์ดตัวป้องกันลำโพงก็จะเจาะประมาณ4รูนะครับแล้วก็วางหมุดเพื่อยึดตัวแผ่นปริ้นเข้ากับตัวโครงนะครับ
พอเราเจาะเสร็จผมก็จะใช้แม่เหล็กแล้วก็เอาเข้าไปไว้ในถุงพลาสติกแบบนี้นะครับทำการดูดพวกเศษเหล็กต่างๆออกจากตัวเครื่องนะครับเศษเหล็กที่เราทำการเจาะเมื่อกี้มันจะเป็นเศษเหล็กขึ้นมาเยอะแยะนะครับตรงนี้เราต้องใช้พวกแม่เหล็กดูดออกนะครับทำความสะอาดมันจะดูดติดเข้ามาที่ถุงพลาสติกเวลามันดูดขึ้นมาเต็มแล้วนะครับเราก็ทำการม้วนถุงพลาสติกกลับออกไปมันก็ไม่หลุดครับเวลาเราไปลงถังขยะมันก็จะเป็นประมาณนี้เราก็ม้วนถุงพลาสติกกลับด้านนะครับพอเราดึงออกจากแม่เหล็กนะครับพวกเศษเหล็กต่างๆมันก็จะหลุดเข้าไปในถุงพลาสติกโดยที่มันไม่กระจัดกระจายนะครับเราก็สามารถเอาไปทิ้งได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการยึดหมุดตัวล็อกแผ่นปริ้นนะครับหมุดล็อกด้านหลังนะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวเล็กยึดเข้ากับตัวหมุดนะครับพอเรายึดเสร็จทั้ง6ตัวนะครับเราก็ไปยึดจุดที่เราจะติดตั้งตัวป้องกันลำโพงเหมือนกันนะครับใส่หมุดยึดด้านหลังไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องขันตึงนะครับเราก็จะมาทางด้านหน้าแล้วก็ใส่ตัวพวกแผงวงจรดูนะครับแผงพวกป้องกันลำโพงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พอเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการยึดแผ่นปริ้นเข้าไปยังจุดยึดใหม่นะครับพวกหมุดทองเหลืองที่เรายึดไว้แล้วเราก็ทำการยึดน็อตนะครับตัวป้องกันลำโพงไว้ก่อนเพราะว่าวงจรตัวนี้เราไม่ได้เข้าไปยุ่งกับมันนะเราไม่ได้แก้ไขอะไรเราแก้ไขแค่วงจรภาคจ่ายไฟนะครับวงจรตัวที่มีคาปาซิเตอร์แล้วก็ไดโอดนะครับเป็นวงจรภาคจ่ายไฟหลักส่วนวงจรป้องกันลำโพงเราไม่ได้มาแก้ไขอะไรมันนะครับแล้วก็แค่ย้ายตำแหน่งมันไปด้านหลังนิดนึงให้ตัวบอร์ดซัพพลายมันเข้าได้นะครับนี่ครับหมุดที่เราวางไว้ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะลองเอาน็อตขันนะครับล็อกบอร์ดให้มันแน่นเข้าไปนะครับพอเราล็อกฝั่งนี้ฝั่งแผ่นปริ้นให้มันแน่นได้แล้วเราค่อยไปล็อกด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะสามารถล็อกได้ง่ายกว่าคือถ้าเราล็อกด้านหลังแน่นก่อนเวลาเรามาด้านหน้ามันจะทำงานยากนะครับผมก็จะทำการย้ายตัวคาปาซิเตอร์จากบอร์ดจ่ายไฟตัวเก่าไปยังภาคจ่ายไฟตัวใหม่นะครับไปยังบอร์ดตัวใหม่นะครับเนื่องจากมันเป็นบอร์ดที่ผมกัดวงจรเองนะมันก็จะไม่ค่อยมาตรฐานไม่ค่อยมีปริ้นสกรีนอะไรบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับมันก็จะเป็นบอร์ดแบบประมาณนี้นะครับมันก็จะเยินๆหน่อยพอเราใช้งานไปหลายรอบแล้วเราเปลี่ยนซีหลายขนาดมันก็จะเริ่มเยินเริ่มพังนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนบอร์ดตัวนี้ออกนะมันเสี่ยงที่จะช็อตเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าบางจุดมันเหมือนตะกั่วมันเข้าไปใกล้กันมากเกินไปนะครับก็ใช้ไปนานๆมันอาจจะช็อตก็ได้นะครับ
บอร์ดซัพพลายตัวใหม่ของเราเนาะก็จะมีขั้วเทอร์มินอลแบบนี้เราก็จะทำการบัดกรีตัวขั้วต่างๆไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับบัดกรีจากตัวที่มันต่ำที่สุดไปหาตัวที่สูงมันจะบัดกรีง่ายกว่านะครับเราจะเริ่มทำการบัดกรีอุปกรณ์ที่มันต่ำกว่าเพื่อนเข้าไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อยบัดกรีตัวที่มันสูงขึ้นมานะครับพวกขั้วต่างๆผมก็จะใช้เทปใสแบบนี้แปะไว้ก่อนเพื่อที่เราจะพลิกอีกด้านหนึ่งมาบัดกรีได้นะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะทำการบัดกรีได้ง่ายนะครับมันจะไม่หลุดพวกไดโอดแล้วก็วงจรจ่ายไฟ12โวลต์จริงๆตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะแต่ว่าผมก็จะบัดกรีไว้ก่อนครับพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจะทำการบัดกรีให้มันเต็มวงจรไปเลยเพราะว่าผมสั่งมาเป็นชุดคิดนะครับมันมีพวกอุปกรณ์พวกนี้ให้อยู่แล้วผมก็เลยบัดกรีไว้เผื่อต่อไปเรามีไฟ12โวลต์มาใช้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟ12โวลต์ผมเอาไปใช้อยู่ในวงจรป้องกันลำโพงนะครับตัววงจรที่เราได้มาใหม่ตัวนี้เราก็เลยไม่ได้ใช้เราก็แค่บัดกรีไว้เฉยให้มันเต็มนะครับมันดูสวยงามไม่เฉยจริงๆแล้ววงจรตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับจุดนี้ผมทำการบัดกรี R 0.5 วัตต์ 100K นะครับน่าจะเป็น R ที่ช่วยเวลาเราปิดเครื่องแล้วให้ตัว C มันคลายประจุได้นะครับตัวนี้น่าจะใส่ไว้ประมาณนั้นเป็น R ค่อมระหว่างขั้วบวกขั้วลบเลยนะครับ 100K ขนานกัน2ตัวก็น่าจะประมาณ 50K นะครับแล้วก็ผมก็จะใส่ตัว C 0.1 250 โวลต์นะครับเพิ่มเข้าไปในวงจรประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็น C ไม่มีขั้วนะครับใส่ด้านไหนก็ได้นะครับเสียบลงไปแล้วก็งอขาไว้นิดนึงแล้วก็บัดกรีติดนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็น C ตัวความถี่สูงนะครับ
สำหรับไดโอดบิดผมก็จะใส่ตัวฮีทซิงค์ระบายความร้อนเหมือนเดิมนะครับเป็นฮีทซิงค์ตัวเดิมของเรานั่นแหละแต่ว่าใส่ไว้ด้านบนประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะทำการบัดกรีเข้าสู่วงจรนะครับตัวนี้ไดโอดตัวใหม่ของเราที่ได้มามันจะเป็นขนาด50แอมป์1,000 โวลต์นะครับใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเดิมที่เราใช้อยู่มานานเนี่ยก็เป็น25แอมป์800 โวลต์นะครับใหญ่ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเลยนะคือถ้าใช้งานทั่วไปมันไม่น่าจะถึง50แอมป์หรอกนะครับความร้อนก็อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นก็ได้นะเราบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ตัวฮีทซิงค์ระบายความร้อนเนาะแต่ว่าผมใส่ไว้เพื่อความสวยงามไม่เฉยเพื่อความสบายใจ มองดูแล้วมันดูเหมือนภาคจ่ายไฟที่ถึกและบึกบึนดีนะครับก็ใส่ไว้เฉยๆจริงๆบางวงจรอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่าหม้อแปลงเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะอาจจะไม่ได้รับกระแสสูงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าในระยะยาวก็ใส่ก็ดีนะครับมันก็ช่วยระบายความร้อนเวลาเราอัดเพลงหนักๆอะไรประมาณนี้เวลาเราใช้เต็มสปีดเต็มกระแสของมันนะครับพวกจุดที่เขาโผล่เป็นลายวงจรเป็นลายทองแดงแบบนี้เราต้องลงตะกั่วเพิ่มนะครับเพราะว่าให้กระแสไฟมันวิ่งได้เยอะขึ้นนะครับด้วยลายทองแดงมันไม่ใหญ่เท่าไหร่เราต้องไล่ตะกั่วเพิ่มเข้าไปนะครับจุดที่ต่อจากขาอุปกรณ์ขาไดโอดพวกนี้ไปยังตัวคาปาซิเตอร์แต่ละตัวนะครับการบัดกรีพวกอุปกรณ์ที่เป็นขาไดโอดหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นขาขนาดใหญ่ตอนนี้เราอาจต้องกดความร้อนเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าความร้อนถ้ามันความร้อนไม่พอมันตะกั่วมันจะไม่ค่อยไหลนะครับแล้วก็มันจะไม่เงาสวยแบบนี้นะครับเราต้องใช้ฟลั๊กช่วยแล้วก็กดความร้อนขึ้นไปที่120 วัตต์นะครับเนี่ยให้ตะกั่วมันละลายได้ง่ายนะครับตะกั่วที่ผมใช้มันเป็นตะกั่วที่ไม่มีฟักในตัวนะครับก็เลยต้องจุ่มฟักนะครับเวลาเราทำวงจรพวกนี้เสร็จให้เราไปล้างด้วยพวกทินเนอร์ให้ฟักที่มันติดอยู่บนวงจรเนี่ยออกไปให้หมดนะครับต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับเพราะฟักบางตัวมันจะนำไฟฟ้านะครับเนี่ยครับถ้ามีฟักแล้วก็ใช้หัวแรงที่ดีมันก็จะงานบัดกรีมันก็ออกมาเงานะครับมันจะเงาจะเนียนแบบนี้เลยนะงานบัดกรีเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับต้องทำบ่อยๆเพราะมันเป็นทักษะทางด้านช่างมันไม่ใช่ว่าใครเข้ามาทำแล้วมันจะเนียนสวยเหมือนกันหมดนะตอนผมบัดกรีใหม่ๆนี่ก็เป็นปื้นเหมือนกันนะครับเพราะเราไม่รู้เรื่องความร้อนที่ใช้ไม่รู้เวลาในการวางหัวแรงอะไรประมาณนี้มันจะไม่ค่อยสวยนะแต่พอเราทำบ่อยๆแล้วเราก็จะรู้ว่าเราทำไงมันถึงได้ลายวงจรที่สวยนะลายตะกั่วที่สวยนะครับนี่ครับตามลายที่เป็นลายทองแดงที่เขาเผื่อเหลือไว้แบบนี้ให้เราทำการไล่ด้วยตะกั่วนะครับให้หนานิดนึงเพื่อให้กระแสไฟฟ้ามันวิ่งได้เยอะขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้พอเราลงอุปกรณ์เสร็จเราก็จะไล่ใส่ตัวตะกั่วเข้าไปนะครับทำการไล่ตะกั่วประมาณนี้นะครับเราเติมตะกั่วเข้าไปยังลายทองแดงที่เขาเหลือไว้แบบนี้นะครับถ้าใครทำตัวพวกภาคจ่ายไฟน่าจะรู้ดีนะว่าทำไมเราต้องใส่พวกตะกั่วเข้าไปแบบนี้เพื่อให้กระแสไฟมันวิ่งได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าตัวลายทองแดงจริงๆมันไม่ได้หนาอะไรมากมายนะแต่กระแสไฟที่มันวิ่งมันเป็นกระแสสูงมากนะครับ
นี่ไดโอดเราเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะทำการลง C นะครับไดโอดตัวนี้50แอมป์1,000 โวลต์นะครับโอเคเราจะเริ่มทำการใส่ตัวคาปาซิเตอร์เข้าไปแล้วนะครับคาปาซิเตอร์ที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นขนาด10,000 ไมโคร 80 โวลต์นะครับเพราะว่าภาคจ่ายไฟของเราจริงๆพอเรกติฟายแล้วมันก็น่าจะประมาณ60 โวลต์ประมาณนั้นนะครับก็เราใส่เผื่อไว้นะครับใส่ไว้80 โวลต์เลยก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟมันจะเกินแล้วมันทำให้ C ระเบิดอะไรประมาณนี้ถ้าเราใส่ตัวโวลต์มันต่ำไปหรือว่าใกล้จุดวิกฤตใกล้จุดที่เราใช้งานไฟมากไปนะมันจะไม่ค่อยทนนะเราต้องเผื่อขึ้นไปอีกสมมุติไฟเราใช้60 โวลต์เราก็อาจจะใช้ C 80 โวลต์หรือ100 โวลต์ไปเลยนะครับถ้าเราใช้ C ค่าประมาณ70 โวลต์หรือ65 โวลต์ด้วยวงจรที่เรามีหม้อแปลงที่แปลงไฟแล้วแปลงเป็น DC แล้วที่60 โวลต์บางทีไฟบ้านมันมาเกินมันจะวิ่งไปเกินพิกัดของ C มันอาจจะทำให้ C เราเสื่อมสภาพได้ง่ายนะครับแต่ข้อเสียของ C ที่โวลต์สูงๆมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นมันก็เปลืองพื้นที่นะครับก็จะประมาณนี้มันก็จะทำให้เราใส่ได้ความจุไม่สูงมากนะครับก็ได้ประมาณ10,000 ไมโครแล้วก็80 โวลต์ประมาณนี้ถ้า10,000 ไมโคร100 โวลต์มันจะอ้วนกว่านี้นะครับหรือว่าบางทีมันอาจจะสูงกว่านี้อะไรประมาณนี้มันจะลงกล่องของเราไม่ได้นะครับโอเคพอดีมันเป็น C เก่านะผมก็ต้องดัดขาหน่อยเพื่อที่จะลงปริ้นให้ได้นะครับเนี่ยทำการดัดขาหน่อยเพราะว่างัดออกมาจากวงจรเดิมแล้วมันไม่ค่อยตรงนะครับตัวเดิมมันเป็นวงจรที่เรา DIY เจาะรูบางทีก็ไม่ได้มาตรฐานอะไรประมาณนี้มันพอเรามาใช้กับปริ้นที่เขาเจาะรูมามาตรฐานแล้วมันก็ต้องมาดัดกลับนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำการยัดลงไปในตำแหน่งนะครับเวลาใส่ C ให้ดูตำแหน่งของขาดีๆนะครับห้ามสลับนะครับบวกใส่บวกลบใส่ลบตามที่เขามาร์กมาให้ห้ามใส่สลับกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าใส่ผิดด้านนี้คือระเบิดใส่หน้าเลยนะคือระเบิด C ระเบิดนี่คือรุนแรงมากนะครับไฟที่เราใช้อยู่ตอนนี้วงจรประมาณ60 โวลต์ถ้าบวกลบถึงกันนี่ประมาณ120 โวลต์เลยนะคือการระเบิดนี่คือรุนแรงมากนะครับโอเคดูบวกดูลบให้ดีแล้วเราก็ใส่เข้าไปในวงจรล็อกลงไปให้แน่นนะครับเดี๋ยวเราจะหันด้านล่างขึ้นมาแล้วก็บัดกรีตะกั่วเข้าไปนะครับตอนบัดกรีเราก็จะต้องใช้ฟลักช่วยนิดนึงนะเพราะว่าพวกขาอุปกรณ์มันอาจจะไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ใส่ฟลักมันตะกั่วมันจะไม่ค่อยวิ่งแต่ถ้าเราเติมฟลักพวกตะกั่วมันจะวิ่งดีมากนะครับพอเราใช้ฟลักเสร็จแล้วเราบัดกรีเสร็จเราค่อยไปใช้ทินเนอร์ล้างแผ่นปริ้นออกนะครับข้อดีของการใช้ฟลักก็คือเราไม่ต้องจี้หัวแรงไว้ที่ชิ้นงานเรานานมากเกินไปนะถ้าเราไม่ใช้น้ำยาประสานหรือว่าฟลักช่วยเนี่ยเราจะต้องใช้หัวแรงอยู่ที่จุดบัดกรีนานเกินไปนะครับมันจะทำให้พวกลายวงจรมันพองแล้วก็ทำให้ตัวอุปกรณ์เราอาจจะเสื่อมก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งของการบัดกรีนะครับเราต้องใช้ฟลักช่วยแล้วก็หัวแรงเราต้องสะอาดเสมอนะครับแล้วก็ใช้ตะกั่วเติมเข้าไปโดยใช้เวลาในจุดบัดกรีไม่นานมากเกินไปนะครับใช้เวลาให้เหมาะสมเราก็จะได้งานบัดกรีที่ออกมาสวยงามนะครับพอเราบัดกรีเสร็จแล้วเราก็ต้องเติมตะกั่วในลายวงจรที่ผมพูดไปเมื่อตอนสักครู่นะครับเนี่ยนะครับเราก็จะเติมตะกั่วประมาณนี้เข้าไปให้เต็มเลยนะครับ
ตามลายวงจรที่เขาเว้นเป็นรูปทองแดงไว้นะครับเราก็จะเติมตะกั่วเข้าไปเลยนะครับโอเคครับวงจรที่เราบัตร V เสร็จเรียบร้อยใส่ C ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะตอนนี้ผมใส่ C เข้าไป6ลูกแล้วก็ฝั่งล่างผมก็ทำการเติมตะกั่วให้เต็มแล้วจากนั้นเราจะทำการล้างด้วยตัวทินเนอร์ให้วงจรมันสะอาดนะครับพอเราล้างวงจรข้างล่างที่มันสกปรกด้วยคราบฟักออกให้เรียบร้อยให้มันสะอาดแล้วนะครับแล้วก็เป่าให้มันแห้งจากนั้นเราก็จะทำการหยอดกาวที่ระหว่างตัว C ทั้ง6ตัวนะครับผมจะใช้กาวยางแล้วก็ปืนยิงกาวแท่งแบบนี้นะครับยิงอัดเข้าไปในระหว่าง C แต่ละตัวให้มันไม่ขยับนะครับเพราะว่าถ้าC พวกนี้ขยับมันจะหลุดล่อนได้ง่ายเพราะว่าจุดยึดจุดบัตรกีมันเล็กนิดเดียวนะครับเท่าที่เห็นขาอุปกรณ์เมื่อกี้มันจุดยึดมันนิดเดียวเองนะครับถ้าใครมีตัวซิลิโคนก็ใช้ซิลิโคนกาวยิงก็ได้นะครับแต่พอดีผมไม่มีผมก็เลยใช้ตัวกาวร้อนตัวแบบนี้ยิงอัดนะครับมันก็จะแน่นมันก็จะไม่ขยับนะครับก็ยิงทั้งจุดต่อกันทั้ง6ตัวของ C เลยนะครับยิงอัดไว้แน่นๆเลยไม่ให้มันขยับนะครับพอเราอัดกาวเสร็จมันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จริงๆถ้าใช้ซิลิโคนกาวอาจจะสวยกว่านี้นะ อาจจะดูมาตรฐานกว่านี้เราก็จะทำการวัดระหว่างขั้วนะครับวัดในโหมด x1 นะครับดูว่าเข็มมันขึ้นแล้วก็ตกหรือเปล่านะครับประมาณนี้วัดการรั่วของคาปาซิเตอร์นะครับคือหลักการวัดมันต้องเข็มขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ตกกลับมาแบบนี้นะครับถึงจะถูกนะครับเหมือนมันชาร์จแล้วก็พอชาร์จเริ่มเต็มเข็มมันก็จะตกประมาณนี้เข็มต้องไม่ค้างนะครับสลับด้านก็เหมือนกันนะเข็มขึ้นไปนิดนึงแล้วก็จะตีกลับแบบนี้คือคาปาซิเตอร์เราปกตินะครับไม่ได้เสียแต่ถ้าเข็มขึ้นไปตีค้างเลยเนี่ยแสดงว่าช็อตใช้ไม่ได้นะครับแสดงว่าวงจรช็อตก็มี C นี่แหละที่ช็อตนะครับจากนั้นผมก็ทำการติดตั้งเข้าไปที่แท่นเลยนะครับแล้วก็จะเดินไฟจากหม้อแปลงไฟเมนจากหม้อแปลงเข้าตัวภาค Input เลยนะครับแล้วเราก็จะมาทดสอบดูว่าไฟที่ออกมามันตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่าเป็นไฟ60โวลต์หรือเปล่านะครับไฟที่เราได้มันก็จะเป็นไฟบวกกาวแล้วก็ลบนะครับก็ฝั่งบวกก็60โวลต์มีกาวแล้วก็มีฝั่งลบอีก60โวลต์นะครับผมจะทำการยึดน็อต6ตัวเข้าตำแหน่งนะครับแล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับจากนั้นเราก็จะมาลองเทสไฟกันนะครับว่าไฟออกมาตามที่เราออกแบบไว้หรือเปล่านะครับผมจะทำการต่อสายไฟจากหม้อแปลงเข้าในจุดไฟเข้านะครับไฟเข้าตรงก่อนไดโอดนะครับมันก็จะต่อตามสายเลยนะครับสาย G ก็คือสายสีดำสายกราวนะครับแล้วก็จะมีสาย AC ที่เป็น2สายที่สีเดียวกันต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีสีน้ำเงิน2เส้นนะแล้วก็มีสีดำเส้นหนึ่งเส้นสีดำเราต่อเข้าตัว G นะครับขากราวของมันขากลางมันนะครับเสร็จแล้วตัว AC เราก็ต่อในจุด AC จุดไหนก็ได้นะครับสลับได้เลยเพราะว่ามันยังเป็น AC อยู่นะตัวนี้ยังไม่ได้แปลงมาเป็น DC นะครับเนี่ยนะครับต่อประมาณนี้นะครับที
ที่วงจรเขาก็เขียนไว้อยู่แล้วนะที่บอร์ดเขาก็เขียนมาร์กไว้อยู่แล้วว่าตัวไหนเป็นยศ G ตัวไหนเป็น AC ก็สามารถใส่ตามอักษรได้เลยนะครับจากนั้นผมจะทำการเทสไฟนะครับการทดสอบวงจรอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหม้อแปลงผมจะใช้ตัวปลั๊กโหลดนะครับมันจะมีตัวหลอดไฟขั้นไว้อยู่ถ้าสมมุติไฟมันขึ้นแล้วค้างเนี่ยแสดงว่าวงจรที่เราทำมีปัญหานะครับปกติเปิดไฟแล้วมันต้องหลีแล้วก็ดับลงประมาณนี้นะครับถึงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับกดเปิดไฟมันแบบสว่างวาบแล้วก็หลีลงไปจากนั้นเราก็จะสามารถทำการวัดไฟได้ปกตินะครับแต่ถ้าเราเปิดแล้วมันค้างเนี่ยเราต้องไปเช็คก่อนว่ามันมีปัญหาที่จุดไหนนะครับเมื่อกี้ผมเปิดมันก็สว่างแล้วก็หลีลงนะครับเดี๋ยวเราจะทำการวัดไฟนะครับใช้มิเตอร์ลองวัดดูว่ามันเป็นไฟ DC ออกมาหรือยังนะครับแล้วเราก็จะออนวงจรใหม่อีกรอบหนึ่งดูว่ากระแสไฟที่ได้มันเป็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมปิดสวิตช์แล้วก็เช็คดูว่าไฟค้างมันเป็น DC หรือเปล่านะครับก็เหลือไฟประมาณ21โวลต์นะมันก็จะคายประจุของมันออกไปเรื่อยๆประมาณนี้แหละนะครับเพราะเรามีต่อตัว R ค่อมวงจรไว้อยู่เมื่อกี้นะครับโอเคตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ออนไฟเข้ามาแล้วนะครับเราจะทำการวัดดูว่าไฟที่แปลงมาเป็น DC แล้วได้เท่าไหร่นะครับฝั่งลบอยู่ที่ฝั่งบวกอยู่ที่61โวลต์นะฝั่งลบเมื่อกี้แวบอยู่ที่ลบ61เหมือนกันนะครับจากบวกถึงลบ122โวลต์เลยนะก็ไฟมันก็ค่อนข้างสูงนะครับตอนเวลาเราทดสอบเวลาอะไรเราต้องทดสอบผ่านปลั๊กโหลดแบบนี้นะครับผมจะลองเปิดออนดูนะครับตอนนี้ผมต่อวงจรแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ได้นะครับไม่ตุบตับไม่ตูมตามนะครับคือปลั๊กโหลดมันจะมีข้อดีคือเวลามันช็อตหรืออะไรตัวหลอดมันจะทำหน้าที่เป็นโหลดแทนนะเป็นหลอดไส้นะครับมันก็จะทำหน้าที่โหลดนะครับมันก็จะทำการป้องกันวงจรของเราไม่ให้เสียหายมากนะครับเราสามารถปิดได้ทันอะไรประมาณนี้ต่อผ่านโหลดปลั๊กโหลดอยู่ที่ประมาณ59โวลต์นะครับพอเราต่อเข้าวงจรแล้วไฟมันจะดรอปมาประมาณ 2-3 โวลต์นี่แหละโอเคประมาณนี้นะครับไฟที่เราได้ก็จะ59บวกลบนะครับถ้าเราวัดจากบวกถึงลบก็น่าจะประมาณ120ประมาณ118เนาะนะครับพอเราวัดไฟปกติแล้วเราก็จะทำการวัดที่ลำโพงนะครับทีนี้ตรงขั้วลำโพงนะครับลองวัดดูว่ามันมีไฟ DC ออกหรือเปล่าแล้วก็วัดดูว่าเมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วหมุนวอลลุ่มแล้วเราเอามือไปแตะที่อินพุตเข็มตัวนี้จะขึ้นจะกระดิกขึ้นก็แสดงว่าวงจรเราทำงานปกติแล้วนะครับเนี่ยนะครับเข็มมันกระดิกขึ้นตามจังหวะที่เรามือเอาไปแตะที่อินพุตนะครับเอามือแตะอินพุตมันเข็มก็จะขึ้นตามประมาณนี้ทำการทดสอบทั้งสองข้างนะครับเข็มมันต้องไม่ค้างนะเข็มมันต้องสวิงตามเวลาเราเอามือไปแตะที่ตัว Input นะครับจุดที่เราใส่ Input นะครับเนี่ยประมาณนี้ถ้าเรามือออกเข็มต้องตกนะครับเนี่ยเข็มมันก็จะกระดิกขึ้นประมาณนี้ถ้าเราต่อลำโพงมันจะดังตืดนะครับเสร็จแล้วผมก็จะใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับตั้งโหมดไปที่ AC โวลต์นะครับเพื่อดูว่ามีไฟที่เป็น DC ออกลำโพงหรือเปล่าจริงๆถ้ามีไฟ DC ออกลำโพงตัวป้องกันลำโพงมันต้องตัดแล้วนะครับแต่เราเพื่อความชัวร์เผื่อเราลืมต่อกราวต่ออะไรของระบบป้องกันลำโพงอะไรเงี้ยเราต้องวัดดูก่อนว่ามีไฟ DC รั่วไปทางลำโพงหรือเปล่านะก็ถ้าวัดดูแล้วไม่มีไฟ DC ค้างออกไปเราก็สามารถเอาไปต่อกับลำโพงและฟังเสียงได้เลยนะครับโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ
เราแค่เปลี่ยนตัว power supply นะเปลี่ยนแค่บอร์ด supply แต่ว่าเราก็ต้องเทสเหมือนเราประกอบแอมป์ใหม่เสมอนะเราอย่าเพิ่งเอาไปต่อกับลำโพงโดยที่ไม่ได้เทสพวกนี้ไม่งั้นลำโพงเราจะพังก่อนนะหน้าตาของ power amp ของเราก็จะประมาณนี้นะครับเราลองเทสเสียงเทสอะไรดูนะครับทีนี้ก่อนเทสเสียงผมจะเก็บพวกสายไฟพวกอะไรให้เข้าที่เข้าทางก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็จะทำการปิดฝาเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้ยังคงมีเอกลักษณ์ความเป็น DIY อยู่นะครับแต่ว่ามันก็เริ่มมี มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้มันยุ่งเหยิงมากไปนะครับโอเคเราจะทำการใช้เคเบิลไทยรัดเก็บสายไฟนิดนึงให้มันแน่นหนานะครับเวลาเรายกไปยกมามันจะได้ไม่หลุดไม่ล่อนนะครับประมาณนี้ใช้เคเบิลไทยล็อกสายต่างๆให้เข้ายังตำแหน่งไว้นะครับเคเบิลไทยมันก็ทำให้งานของเราดูเป็นระเบียบขึ้นนะครับพวกการจัดสายไฟในวงจรอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังช่วยให้สายมันไม่สะเทือนนะเวลาเรายกไปยกมาพวกสายมันจะไม่โยกไม่ทำให้จุดบัตรกีเราหลุดง่ายนะครับเราก็ทำการล็อกด้วยเคเบิลไทยประมาณนี้นะครับงานบัตรกีงานพวก power amp มันก็จะแน่นหนาแล้วก็ใช้ได้นานนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับโอเคเรามาลองเสียงกันเลยนะวันนี้ผมก็จะใช้ชุดลำโพงที่เราใช้ทดสอบประจำก็คือลำโพง Sony ชุดนี้นะต่อด้วยจอทีวีนะครับชุดลำโพงตัวนี้ตัวรับสัญญาณก็จะเป็นของ Ugreen ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้มิกเซอร์ออโต้นะครับออโต้ AFX 100 FX นะครับโอเคมาฟังเสียงกันเลยนะครับเปิดตึ๊บประมาณ 9 นาฬิกาเสียงมาแล้วมาฟังเสียงกัน